นี่คือที่จอดเฮลิคอปเตอร์ของโรงพยาบาลนะตอนนี้เขาทำมาที่ใหม่ตรงที่มันจะเข้าไปจอดข้างในค่ะลงเก็บเฮลิคอปเตอร์ก็เลยต้องทำที่จอดข้างนอกที่นี่สิทธิเท่าเทียมนะคะใครเกิดอุบัติเหตุที่รถพยาบาลไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงก็ใช้เฮลิคอปเตอร์ได้นี่คือเฮลิคอปเตอร์ของโรงพยาบาลอยู่ใกล้บ้านค่ะตรงเนี้ย